วางนะคะมีบริการอาบน้ำห้องน้ำ5 บาทอาบน้ำ10 บาทเดินมาร้านแรกเจอไก่ย่างก่อนเลยจ้า ไก่หมุนนะจ๊ะไก่หมุนตัวละ200ข้าวเหนียวห่อละ10 บาทมีร้านน้ำแข็งนะจ๊ะมีเสื้อผ้านะใครเล่นน้ำมีหมวกด้วยมีไก่ย่างด้วยไก่ย่าง เราต้องมาเช่าแคร่ก่อนนะคะเช่าที่นั่งก่อนจุดแรกค่ะน้ำตกบ่อทรายจุดแรกมาเลยรอบนี้น้ำน้อยกว่ารอบก่อนที่เคยมานะคะรอบนี้น้ำน้อยกว่านะก็อารมณ์แบบเบาๆเนาะโอ้เบาๆเดี๋ยวให้ดูนะรอบนี้น้ำแห้งกว่ารอบที่แล้วนะสุดลูกหูลูกตาเลยวันนี้มากับครอบครัวนะคะนี่แหละนี่เนี่ยมันชันแล้วเนี่ยโอ้ยจำไม่ได้แล้วแถวนี้หินมันจะเยอะไปไหมหรือว่าเล่นข้างบนเนี่ยแต่หินมันเยอะหินมันเยอะกลัวมันบาดเท้าว้าวคนเล่นเยอะนะคะอุ้ยเขาทำไม้ใหม่ด้วยสวัสดีค่ะตอนนี้อยู่ที่มันจะเป็นเหมือนลำธารเนาะพี่โอมองกล้องหน่อย